นานมาแล้วมีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกัน4 คนมีพ่อแม่และลูกสาวอีก2 คนลูกสาวคนโตนั้นมีหน้าตาสะสวยและผิวขาวผ่องเหมือนผู้เป็นแม่ไม่มีผิดส่วนลูกสาวคนเล็กนั้นมีผิวคล้ำและหน้าตาสวยสู้พี่สาวไม่ได้ส่วนหนึ่งที่เป็นอย่างนั้นก็อาจจะเป็นเพราะน้องสาวคนเล็กมักจะถูกแม่ใช้ให้ทำงานหนักอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นงานในครัวหรืองานที่จะต้องต้อนวัวออกไปกินหญ้าที่ชายป่าส่วนพ่อนั้นก็ทำงานหนักไม่แพ้กันเพราะอยากให้ลูกและเมียได้กินอยู่อย่างสบายต่อมาพ่อได้ตายจากไปทำให้ไม่มีหัวหน้าครอบครัวเงินทองที่เคยมีพอกินแต่ไม่ถึงกับขัดสนก็กลับมาขัดสนและลำบากกว่าแต่ก่อนมากลูกสาวคนเล็กยิ่งต้องทำงานหนักกว่าเธอต้องปลูกผักและเลี้ยงไก่เพื่อให้มีผักและไข่ไปขายที่ตลาดแต่เช้าจากนั้นก็ต้องกลับมาพาวัวออกไปกินหญ้าอีกชีวิตเป็นอย่างนี้ทุกวันทำให้เธอยิ่งมีผิวกล้านแดดมากไปกว่าเดิมเพราะเธอต้องทำงานอยู่กลางแจ้งทั้งวันส่วนแม่กับพี่สาวก็เอาแต่แต่งตัวผัดหน้าขาวใส่เสื้อผ้าสะอาดนั่งสบายอยู่ในบ้านทั้งวันเมื่อถึงเวลากินอาหารทั้งแม่และลูกสาวคนโตก็จะกินกันจนอิ่มเหลืออาหารเพียงเล็กน้อยเอาไว้ในสำรับให้ลูกสาวคนเล็กทั้งที่ลูกสาวคนเล็กเป็นคนทำอาหารเอาไว้แท้ๆแต่กลับได้กินน้อยกว่าคนอื่นในบ้านแม้จะโดนพี่สาวและแม่กดขี่อย่างไรแต่เธอก็ไม่เคยโกรธเพราะทั้งสองคือญาติเพียง2 คนเท่านั้นที่เหลืออยู่หากไม่มีแม่และพี่สาวเธอก็คงรู้สึกโดดเดี่ยวมากเพราะไม่มีพ่อคอยปกป้องเธออีกแล้วทว่าวันหนึ่งเธอเกิดรู้สึกน้อยอกน้อยใจเป็นอย่างมากเมื่อพาวัวกลับมาถึงบ้านแล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าหมายจะกินข้าวปลาให้หายหิวทว่าในสำรับกลับเหลือเพียงเศษข้าวก้นจานกับน้ำแกงใสๆที่ไม่มีแม้แต่ปลาหรือผักเลยสักนิดหญิงสาวร้องไห้ด้วยความเสียใจท้องก็ร้องโครกครากด้วยความหิวเธอได้จะดื่มน้ำฝนเพื่อทำให้ในท้องพอจะมีอะไรเข้าไปบ้างหญิงสาวนอนหิวอยู่ทั้งคืนเมื่อตื่นเช้าขึ้นมาเธอก็รีบเข้าครัวหมายจะหุงข้าวปลาและทำอาหารแต่ข้าวสารนั้นเหลือเพียงนิดหน่อยจนไม่พอหุงเธอจึงต้องรีบเก็บผักและนำไข่ไปขายที่ตลาดเพื่อจะได้ไปหาซื้อข้าวสารมาหุงแล้วก็เก็บผักที่ปลูกเอาไว้นำมาทำกับข้าวยังไม่ทันที่จะได้ลงมือกินข้าวแม่กับพี่สาวที่อาบน้ำแต่งตัวสะอาดสะอ้านก็เดินเข้ามาในครัวแล้วแย่งกินข้าวจนเกือบหมดเหลือไว้ให้เธอเพียงนิดหน่อยเท่านั้นกินอิ่มแล้วก็รีบเอาวัวออกไปกินหญ้าล่ะอย่ามัวมานั่งโอ้เอเสียเวลาอยู่ที่นี่คนเป็นแม่บอกลูกสาวคนเล็กที่กำลังน้อยใจอยู่นั้นก็เลยคิดเถียงแม่เป็นครั้งแรกแล้วทำไมแม่ไม่ให้พี่ออกไปเลี้ยงวัวกับฉันบ้างล่ะโอ้ยฉันไม่ไปหรอกแดดข้างนอกร้อนจะตายผิวฉันเสียหมดแกน่ะผิวดำอยู่แล้วก็ออกไปเลี้ยงวัวน่ะดีแล้วงานพวกนี้มันเหมาะกับแกแล้วส่วนฉันต้องถนอมหน้าถนอมผิวเอาไว้ให้ดีเผื่อลูกผู้ดีมีเงินในเมืองมาเห็นเข้าเขาจะได้มาชอบพอมาขอฉันแต่งงานพี่สาวพูดอย่างนั้นน้องสาวเลยไม่พูดอะไรอีกเธอรีบกินข้าวที่เหลือเพียงไม่ถึงทัพพีกับผัดผักอย่างรวดเร็วแล้วเก็บจานชามไปล้างก่อนจะต้อนวัวออกจากคอกไปกินหญ้าที่ชายป่าระหว่างทางหญิงสาวเห็นดงกล้วยอยู่ริมทางและมีบางเครือที่สุกแล้วเธอจึงยกมือขึ้นพนมและพูดออกมากล้วยเนี่ยมีหลายเครือนี้สุกแล้วก็มีรอยนกมากินแล้วด้วยฉันขอกินบ้างนะจ๊ะจากนั้นเธอก็ปลิดผลกล้วยที่สุกมาห่อผ้าเอาไว้แล้วออกเดินตามวัวไปที่ทุ่งหญ้าเมื่อวัวเล็มหญ้ากันอย่างสบายอารมณ์หญิงสาวก็มองหาร่มไม้หวังจะนั่งพักผ่อนและกินกล้วยให้หายหิวแต่จู่ๆก็มีหญิงชราคนหนึ่ง
เดินตรงเข้ามาหาเธอแล้วก็มองกล้วยในมือหนูเอ้ยยายหิวเหลือเกินขอแบ่งกล้วยให้ยายกินหน่อยได้ไหมจ๊ะเมื่อฟังคำของยายแล้วหญิงสาวก็มองกล้วยในมือที่เธอเพิ่งปอกเสร็จและกำลังจะยื่นเข้าปากแต่พอเห็นสภาพว่ายายแก่คนนี้ตัวผอมโซน่าสงสารเธอก็เลยยื่นกล้วยไปให้ยายขอบใจนะแม่หนูคนดียายแก่ขอบใจแต่เมื่อกินกล้วยลูกแรกหมดไปยายก็ขอกล้วยอีกลูกที่เหลือในมือของหญิงสาวเธอรู้สึกลังเลว่าจะให้ยายดีหรือไม่เพราะตัวเองก็หิวแต่มานึกขึ้นได้ว่าถ้าเธอหิวก็ยังพอจะหากินเองได้แต่ยายคนนี้แก่มากคงจะไปหาเก็บผลไม้กินเองไม่ได้เธอจึงตัดใจยื่นกล้วยให้ยายแก่พอยายแก่กินหมดก็ลูบท้องแล้วยิ้มออกมาขอบใจมากนะแม่หนูยายอิ่มมากเลยในตอนที่ยายพูดว่าอิ่มมากนั้นเสียงท้องของหญิงสาวก็ร้องดังโครกครากออกมาพอยายได้ยินจึงรีบถามนี่หนูก็หิวมากนี่นาทำไมถึงยังให้กล้วยยายอีกล่ะหญิงสาวเลยบอกว่าเธอชินกับความหิวเสียแล้วหิวนิดหน่อยเธอทนได้เพราะเธอต้องเจอกับความหิวแบบนี้แทบทุกวันเมื่อยายได้ฟังอย่างนั้นก็เลยถามถึงครอบครัวของเธอหญิงสาวเห็นเป็นยายแก่และคิดว่าคงไม่มีพิษภัยอะไรเธอจึงเล่าทุกอย่างให้ยายฟังโอ้แม่หนูคนดีเธอช่างมีจิตใจดีเสียจริงๆยายมีอะไรจะตอบแทนเธอด้วยนะยายแก่พูดแบบนั้นแล้วก็หันไปมองทางต้นไม้จากนั้นก็มีเสียงร้องเหมียวเหมียวเจ้าเหมียวมานี่มาจู่ๆแมวลายตัวหนึ่งก็วิ่งออกมาจากหลังต้นไม้แล้วมาร้องเหมียวเหมียวคลอเคลียที่มือของยายแก่นี่คือแมววิเศษเวลาที่เจ้าหิวก็แค่บอกว่าเจ้าแมวจงจัดสำรับอาหารให้ฉันด้วยและพออิ่มแล้วก็บอกให้เจ้าแมวจัดเก็บสำรับอาหารแมวตัวนี้จะจัดการเรื่องอาหารให้หนูได้เป็นอย่างดีต่อไปนี้หนูจะไม่ต้องทนหิวอีกแล้วนะจากนั้นยายแก่ก็ลองพูดให้เธอฟังแล้วพอพูดขอให้แมวจัดสำรับอาหารเสร็จเจ้าแมวก็วิ่งวนไปมาเป็นวงกลมแล้วจู่ๆก็มีฝาชีไม้ไผ่สารครอบอะไรบางอย่างเอาไว้ปรากฏขึ้นมาเมื่อหญิงสาวเปิดฝาชีออกก็มีอาหารหลายชนิดวางอยู่ในนั้นมีทั้งข้าวสวยหอมกลุ่นอาหารคาวอาหารหวานพร้อมบริบูรณ์หญิงสาวได้กินอาหารจนอิ่มแล้วยายก็ให้เธอลองพูดให้เจ้าแมวเก็บสำรับอาหารพอเธอพูดเช่นนั้นแมวก็ทำท่าเหมือนเดิมคือวิ่งวนไปมารอบฝาชีจากนั้นทุกอย่างก็หายไปหญิงสาวรู้สึกดีใจและประหลาดใจเป็นอย่างมากยายแก่ได้บอกก่อนจะลุกเดินจากไปว่าแมววิเศษตัวนี้คือของรางวัลที่เธอเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาและยายก็มอบแมวตัวนี้ไว้ให้กับเธอเย็นวันนั้นเมื่อกลับไปถึงบ้านหญิงสาวที่มีแมวลายเดินตามมาคลอเคลียไม่ห่างเธอไม่ได้แตะต้องเศษอาหารที่แม่กับพี่สาวเหลือเอาไว้ให้พอรุ่งเช้าที่หุงหาอาหารให้แม่กับพี่สาวเสร็จแล้วเธอก็ต้อนวัวออกไปเลี้ยงทันทีไม่ได้อยู่รอกินอาหารเหลือเหมือนเช่นทุกวันเหตุการณ์เป็นแบบนี้อยู่ 2-3 วันจนแม่สงสัยจึงสั่งให้ลูกสาวคนโตแอบติดตามลูกสาวคนเล็กไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นลูกสาวคนเล็กถึงได้ไม่ยอมกินอาหารเหลือในบ้านอีกนางคิดว่าลูกสาวคนเล็กอาจจะมีอาหารซ่อนเอาไว้ข้างนอกเพื่อเอาไว้กินคนเดียวและนางคิดว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆจะเป็นเรื่องที่นางยอมไม่ได้อย่างเด็ดขาดลูกสาวคนโตแอบสะกดรอยตามน้องสาวไปจนกระทั่งไปถึงใต้ร่มไม้ใหญ่แถบทุ่งหญ้าที่น้องสาวปล่อยให้วัวกินหญ้าเธอแอบอยู่แถวพุ่มไม้ไม่ไกลกันนักจากนั้นก็เห็นว่าน้องสาวเรียกแมวลายให้มาจัดสำรับอาหารให้เธอจึงรีบวิ่งกลับมาที่บ้านและรายงานให้แม่ฟังทุกอย่าง
คนเป็นแม่ในตอนแรกที่ได้ฟังก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามีแมววิเศษแบบนั้นเพราะวันที่ลูกสาวพาแมวตัวนั้นมาที่บ้านเธอก็เห็นว่ามันเป็นแมวธรรมดาเท่านั้นเองแต่ก็ไม่คิดว่าลูกสาวคนโตจะโกหกดังนั้นเมื่อถึงเวลาเย็นที่ลูกสาวคนเล็กกลับมาถึงบ้านโดยมีแมววิ่งตามมาด้วยและลูกสาวคนเล็กก็ไม่ได้กินเศษอาหารเหมือนเคยเธอจึงแน่ใจแล้วว่าแมวตัวนี้ต้องเป็นแมววิเศษอย่างแน่แท้ดังนั้นพอถึงวันรุ่งขึ้นเมื่อลูกสาวคนเล็กกำลังจะต้อนวัวออกไปเลี้ยงที่ทุ่งเธอก็รีบบอกให้ลูกสาวหยุดแล้วเดินไปคว้าเอาแมวลายตัวนั้นมาอุ้มไว้ทันทีจากนั้นก็ร้องสั่งให้มันจัดสำรับอาหารให้ทว่ามันกลับไม่ยอมทำตามคำสั่งของเธอจัดสำรับให้ข้าเดี๋ยวนี้แต่แมวตัวนั้นกลับนิ่งเฉยด้วยความโมโหเธอจึงชูมันขึ้นสูงหมายจะเคลี้ยงมันลงมาแม่จะทำอะไรมันปล่อยมันลงเถอะนะลูกสาวคนเล็กร้องอ้อนวอนเพื่อไม่ให้แม่ทำร้ายแมวพอลูกสาวคนโตเห็นแบบนั้นก็ร้องสั่งแมวอีกครั้งเตรียมสำรับอาหารดีๆให้ข้ากับแม่เดี๋ยวนี้แต่แมวก็ยังคงร้องเหมียวเบาๆเท่านั้นผู้เป็นแม่เลยเขย่าตัวมันแรงๆหมายจะให้มันทำตามคำสั่งแต่กลับกลายเป็นว่าทำให้มันตกใจมันจึงบิดตัวแล้วข่วนมือนางอย่างแรงจนเลือดออกผู้เป็นแม่โมโหมากเคลี้ยงแมวลงไปที่พื้นอย่างแรงแล้วเจ้าแมวน้อยก็ขาดใจตายทันทีแม่ทำร้ายมันทำไมลูกสาวคนเล็กร้องถามทั้งน้ำตามันทำร้ายฉันนะแกเห็นไหมแม่ตวาดลูกสาวแล้วก็รีบเข้าบ้านไปทำแผลที่มือโดยที่ลูกสาวคนโตก็วิ่งตามไปด้วยหญิงสาวมองแมวน้อยที่น่าสงสารแล้วก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนักเธอนำร่างของมันไปฝังไว้ที่ข้างแปลงผักและพาวัวออกไปที่ทุ่งหญ้าเหมือนเดิมเพราะไม่อยากเจอหน้าแม่กับพี่สาวอีกเธอไปนั่งร้องไห้อยู่เพียงลำพังแต่ครู่หนึ่งยายแก่คนเดิมก็ปรากฏตัวขึ้นนางถามถึงสาเหตุที่หญิงสาวร้องไห้พอรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นยายแก่ก็ปลอบใจว่าเดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นตามมาขอให้เธอเลิกเศร้าโศกเสียใจจากนั้นยายแก่ก็นั่งคุยเป็นเพื่อนหญิงสาวจนถึงเย็นเมื่อกลับมาถึงบ้านหญิงสาวก็ไม่กินอาหารเหมือนเคยเธอยอมทนหิวทั้งคืนเพราะความเสียใจทว่าพอเช้าวันรุ่งขึ้นในตอนที่เธอไปรดน้ำผักเธอก็พบว่าตรงจุดที่ฝังแมวเอาไว้กลับมีต้นไม้ต้นหนึ่งเติบโตขึ้นมาและมันก็ค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆจนเท่ากับต้นมะม่วงที่พ่อของเธอปลูกเอาไว้จากนั้นมันก็ออกผลมาเป็นทองคำในตอนนั้นเองแม่กับพี่สาวของเธอก็มาเห็นเข้าพอดีทั้งสองตื่นตะลึงและดีใจมากต่างคนต่างอยากได้ผลไม้ทองคำจึงพากันปีนต้นไม้วิเศษนั้นทว่าพอขึ้นไปถึงกิ่งที่มีผลไม้ทองคำกิ่งไม้ก็บิดงอและสะบัดทั้งสองคนตกลงมาดังตุ๊บทำเอาทั้งแม่และพี่สาวร้องโอดโอยเพราะได้รับบาดเจ็บกันทั้งคู่แม่ของเธอก็แขนหักส่วนพี่สาวก็ขาหักจนหญิงสาวต้องมาพยุงทั้งสองให้กลับเข้าไปนั่งที่แคร่ในบ้านและออกมาปีนเก็บผลไม้ทองคำ2-3 ผลนั้นเธอห่อผ้าและพกติดตัวเอาไว้ก่อนจะรีบไปตามหมอยาในหมู่บ้านให้มาดูแม่กับพี่สาวของเธอแม่และพี่สาวกระดูกหักทั้งคู่หมอยาเลยใช้ไม้ไผ่ดามแขนกับขาของทั้งคู่เอาไว้พร้อมทั้งให้น้ำมันยาสมุนไพรเอาไว้ทาด้วยหญิงสาวจ่ายค่ารักษาด้วยเงินที่แม่เก็บซ่อนเอาไว้สำหรับซื้อเสื้อผ้าตัวใหม่ไว้ใส่2 คนกับพี่สาวซึ่งตอนนี้คนเป็นแม่ไม่ได้ว่าอะไรเธอที่ไปค้นเอาเงินนั้นมาใช้จ่ายค่ายาเพราะได้ใช้ในยามจำเป็นแต่ก็อดที่จะโอดครวญไม่ได้เคราะห์กรรมอะไรของฉันเนี่ยเพราะแมวบ้าๆของแกแท้ๆเลยแม่บ่นออกมาเมื่อมองแขนดามเฟือกไม้ไผ่ของตนเองขาหักแบบเนี้ยแล้วฉันจะทำอะไรได้ล่ะเนี่ยฉันหมดสวยแน่ๆเลย
พี่สาวไม่วายโอดโอยออกมาเหมือนกัน เอาเถอะเอาเถอะอย่าลืมสิว่านี่เป็นผลกรรมที่แม่กับพี่ทำนะแม่ทำร้ายแมวตัวนั้นจนตายพอมันตายแล้วเกิดมาเป็นต้นไม้แม่ก็ยังโลภอยากจะไปเก็บผลไม้ของมันอีกถ้าแม่กับพี่ยังไม่เปลี่ยนตัวเองกับเปลี่ยนนิสัยบางทีคราวหน้าทั้งสองคนอาจจะเจ็บหนักกว่านี้ก็ได้นะทั้งสองคนพอได้ฟังหญิงสาวเอ่ยตักเตือนก็คิดได้แล้วขอโทษที่ทำตัวไม่ดีกับเธอมาตลอดหญิงสาวให้อภัยแม่และพี่สาวจากนั้นก็ได้นำผลไม้ทองคำไปขายเมื่อได้เงินมาก็มาปลูกบ้านให้มั่นคงแข็งแรงกว่าเดิมเพื่อที่เธอแม่และพี่สาวจะได้อยู่อย่างปลอดภัยหญิงสาวยังได้จ้างลูกจ้างมาช่วยทำงานที่บ้านอีกด้วยส่วนเงินที่เหลือเธอได้นำไปลงทุนค้าขายไม่ต้องเลี้ยงวัวค้าชีวิตสัตว์อีกแล้วตลอดเวลาหญิงสาวกับพี่สาวและแม่ก็ทำบุญบริจาคทานอยู่เสมอไม่ได้ขาดเพราะนึกถึงยายแก่คนนั้นที่ได้มอบโชคให้แก่เธอเพราะเธอเป็นคนดีมีน้ำใจช่วยเหลือคนที่ทุกข์ยากและอดอยากไม่นานนักพี่สาวก็มีชายหนุ่มนิสัยดีมาขอแต่งงานและออกจากเรือนไปเธอจึงอาศัยอยู่กับแม่สองคนต่อมาเธอก็ได้แต่งงานกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่ขยันขันแข็งและเข้ามาช่วยเธอกับแม่ทำมาค้าขายจนกิจการรุ่งเรืองมากขึ้นกว่าเดิม